สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับวัสดุปลูกนะครับหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาวัสดุปลูกประเภทนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ทั่วไปในประเทศไทยของเรานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวัสดุปลูกเราจะต้องรู้จักก่อนว่าเราปลูกกล้วยไม้ในกลุ่มไหนกล้วยไม้เนี่ยเป็นพืชที่มีความหลากหลายทางพฤกษศาสตร์สูงมากกล้วยไม้มีตั้งแต่กล้วยไม้ที่เป็นระบบรากดินรากอากาศรากกึ่งดินและก็รากกึ่งอากาศ4แบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่กล้วยไม้ที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้ก็คือกล้วยไม้กลุ่มรากกึ่งอากาศกลุ่มรากกึ่งอากาศนี่มีหลายพันธุ์นะครับแต่ว่ากล้วยไม้หวายเนี่ยนิยมปลูกเลี้ยงกันในประเทศไทยมากที่สุดคนที่ปลูกกล้วยไม้ในบ้านเราเนี่ยครับก็จะนิยมใช้วัสดุปลูกอยู่ 2-3 อย่างในกลุ่มนี้นะครับอย่างแรกก็คือกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวเนี่ยทำมาจากเปลือกของลูกมะพร้าวแก่ลักษณะเด่นของกาบมะพร้าวเลยก็คือดูดซับความชื้นได้ดีมากถ้าเราลดน้ำเนี่ยอย่างน้อยๆครึ่งวันอาจจะยังไม่แห้งทำให้กาบมะพร้าวรักษาความชื้นสารอาหารให้กับต้นกล้วยไม้ได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าเราปลูกเลี้ยงในพื้นที่ที่ไม่ได้มีลมผ่านหรืออากาศถ่ายเทที่ดีหรือว่าไม่ได้มีแสงแดดส่องถึงตลอดทั้งวันกาบมะพร้าวอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่าความชื้นที่สะสมในกาบมะพร้าวสูงจนเกินไปอย่างที่2กาบมะพร้าวเป็นวัตถุอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้เวลาเขาย่อยสลายไปผ่านการเวลาไปกาบมะพร้าวก็จะกลายเป็นสารอาหารให้กับต้นกล้วยไม้ผ่านทางรากดูดซึมขึ้นไปนะครับแต่ในทางกลับกันการที่ย่อยสลายได้ทำให้กาบมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกประเภทกาบมะพร้าวทุกๆ1 หรือ 2 ปีเพราะเขาย่อยสลายทำให้ต้นกล้วยไม้ไม่มีที่ยึดเกาะนะครับวัสดุปลูกตัวที่2นะครับที่เราจะมาดูกันก็คืออิฐมอนหรือกระถางแตกวัสดุปลูกประเภทนี้ครับทำมาจากดินเผาที่เผาด้วยความร้อนสูงมีน้ำหนักที่ดีในตัวของเขาเองเนี่ยมีรูพุนน้อยนะครับด้วยความที่อิฐมอนกระถางแตกเนี่ยมีน้ำหนักมากทำให้ต้นกล้วยไม้เนี่ยยึดเกาะได้อย่างแข็งแรงไม่จำเป็นต้องมีวัสดุค้ำยันไม่ย่อยสลายใช้ปลูกกล้วยไม้ได้เป็น 10-20 ปีโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับเก็บรักษาความชื้นได้ดีปานกลางแห้งได้ง่ายไม่ก่อให้เกิดเชื้อราแต่ว่าอิฐมอนหรือว่ากระถางแตกเนี่ยเป็นวัสดุปลูกที่ไม่นำความร้อนมีข้อเสียก็คือพอวัสดุปลูกพวกนี้เย็นจะทำให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำเนี่ยเรียกว่าเป็นวัชพืชตัวหนึ่งที่ไปยับยั้งหรือว่าทำให้การเจริญเติบโตของต้นกล้วยไม้เนี่ยช้าลงเพราะว่าการที่เกิดตะไคร่น้ำบนวัสดุปลูกตะไคร่น้ำก็จะลามขึ้นไปบนรากของกล้วยไม้กล้วยไม้เป็นพืชที่สามารถสังเคราะห์แสงทางรากได้เช่นกันก็จะทำให้ต้นกล้วยไม้เจริญเติบโตได้ไม่ดีตัวที่3คือถ่านไม้ถ่านไม้นี่เราทำมาจากไม้แก่ที่เรานำไม้ไปเผาด้วยความร้อนสูงเนี่ยจะทำให้ไม้มีน้ำหนักเบาลงแล้วก็มีรูพุนในตัวเองสูงทำให้ถ่านไม้สามารถรักษาความชื้นธาตุอาหารปุ๋ยที่เราใส่ไปให้ต้นกล้วยไม้เนี่ยได้ดีถ่านไม้เนี่ยแห้งได้เร็วไม่เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียเชื้อราแต่ว่าถ้าเราปลูกต้นกล้วยไม้ด้วยถ่านไม้ในที่ที่อากาศถ่ายเทดีมากๆแสงแดดส่องถึงเต็มที่ต้นกล้วยไม้ก็อาจจะมีความชื้นสะสมไม่เพียงพอทำให้ต้นกล้วยไม้แห้งหรือว่าดูไม่สมบูรณ์ได้ครับความที่ถ่านไม้มีความเบามากจนบางครั้งต้นกล้วยไม้เนี่ยไม่สามารถจะยึดถ่านไม้แล้วก็มีความมั่นคงในตัวเองได้เราจำเป็นจะต้องมีไม้ค้ำยันหรือมีลวดมาให้เกาะยึดในการปลูกต้นกล้วยไม้ด้วยถ่านไม้นะครับนี่ก็คือวัสดุปลูก3อย่างที่วันนี้เราพาให้ทุกคนดูกันนะครับทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียในตัวของตัวเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ในบริเวณไหนแล้วก็มีกิจวัตรประจำวันในการดูแลต้นกล้วยไม้ยังไงก็ลองพิจารณาข้อดีข้อเสียของวัสดุปลูกแต่ละอย่างแล้วก็เลือกใช้กันดูตามความเหมาะสมครับ